เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเวลาเราพูดถึงความเร็วเรือหรือแม้แต่เครื่องบินเราถึงไม่พูดว่า100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนเวลาขับรถแต่กลับใช้คำว่าน็อตเอ้าแล้วน็อตมันคืออะไรเนี่ยปมเชือกเหรอ ใช่ค่ะฟังดูเหมือนคำง่ายๆใช่ไหมแต่จริงๆแล้วคำว่าน็อตนี่มีที่มาลึกมากเป็นทั้งตำนานของนักเดินเรือยุคสำรวจโลกเป็นสัญลักษณ์ของความฉลาดล้ำยุคและยังเกี่ยวพันกับรูปทรงของโลกด้วยนะ โอ้โหจากปมเชือกกลายเป็นเรื่องของโลกเลยเหรอครับต้องขอขึ้นเรือไปกับคุณหญิงแล้วล่ะวันนี้ได้เลยค่ะกัปตันชายขอให้จับหัวเรือให้มั่นเพราะเรากำลังจะออกเดินทางย้อนไปกว่า400 ปีก่อนในยุคที่คนยังเชื่อว่าอาจจะมีขอบโลกอยู่จริงศตวรรษที่15ถึง17คือยุคแห่งการสำรวจโลกของยุโรปค่ะกะลาสีจากสเปนโปรตุเกสอังกฤษออกเดินเรือไกลเพื่อหาดินแดนใหม่และเส้นทางการค้าแต่ตอนนั้นยังไม่มี GPS ไม่มีเรดาร์ไม่มีเครื่องมือวัดความเร็วเลยแม้แต่นิดเดียวแปลว่าพวกเขาต้องเดาเอาว่าเรือแล่นไปเร็วแค่ไหน ใช่เลยค่ะ วิธีหลักที่ใช้คือ dead reckoning หรือการคำนวณระยะทางจากทิศทาง เวลา และความเร็วโดยประมาณ ซึ่งปัญหาคือไม่มีทางรู้ว่าความเร็วจริงๆ คือเท่าไหร่ถ้าคลาดไปนิดเดียว เดินทางนานๆ ก็อาจหลงทวีปได้เลย ฟังดูเหมือนสูตรคณิตศาสตร์ผสมดวงเลยนะครับ แบบว่าถ้าวันนี้คลื่นแรงก็คงต้องอธิษฐานให้ถึงฝั่งถูกฝั่ง ใช่ค่ะ จนวันหนึ่ง นักเดินเรือก็คิดได้ว่า เราต้องหาวิธีวัดความเร็วของเรือให้ได้จริงๆ แล้วคำตอบนั้นไม่ได้ซับซ้อนเลย แต่ฉลาดสุดๆ จนเป็นที่มาของคำว่า น็อตที่เราใช้มาถึงทุกวันนี้ ผมเดาได้แล้วน็อตต้องเกี่ยวกับปมเชือกใช่ไหมครับ ถูกต้องเลยค่ะ ในศตวรรษที่ 16 นักเดินเรืออังกฤษชื่อวิลเลียมบอนคิดค้นเครื่องมือชื่อว่าชิปล็อกหรือล็อกเรือ มันคืออุปกรณ์ง่ายๆ ที่ใช้ไม้เชือกและนาฬิกาทรายเท่านั้น แค่3อย่างนี่เอง ฟังดูเหมือนอุปกรณ์ทดลองวิทยาศาสตร์ยุคมัธยมเลยนะครับ ใช่ แต่ผลลัพธ์คือนวัตกรรมพลิกประวัติศาสตร์การเดินเรือ หลักการคือแบบนี้ค่ะ ที่ท้ายเรือจะมีแผ่นไม้รูปพาย ผูกเชือกยาวๆที่มีปม ผูกไว้ทุกๆ 47 ฟุต 3 นิ้ว จากนั้นจะใช้นาฬิกาทราย 28 วินาทีเป็นตัวจับเวลา แล้วทำยังไงต่อครับ พอเรือแล่นไปก็โยนแผ่นไม้นั้นลงทะเล เชือกจะคลายออกเรื่อยๆ ในขณะที่ลูกเรืออีกคนจับเวลานาฬิกาทราย พอทรายไหลหมดก็หยุดเชือกแล้วนับจำนวนปมที่ผ่านมือ อ๋อ จำนวนปมนี่แหละคือน็อต เช่น ถ้านับได้ 10 ปมในเวลา 28 วินาที ก็เท่ากับเรือแล่นด้วยความเร็ว 10 ไมล์ทะเลต่อชั่วโมง หรือ 10 น็อต ถูกต้องเลยค่ะ เพราะเขาคำนวณระยะระหว่างปมและเวลาไว้อย่างลงตัวทางคณิตศาสตร์ 1 ปมที่ไหลผ่านใน 28 วินาที เท่ากับ 1 ไมล์ทะเลต่อชั่วโมงพอดี คือความเร็วเท่ากับระยะส่วนเวลาแบบสมบูรณ์ทางวิทยาศาสตร์เลย สรุปคือน็อตคือปมเชือกจริงๆ ไม่ใช่ชื่อเท่ๆ ผมขอชื่นชมคนคิดเลยครับ ฉลาดแบบ DIY แต่ใช้ได้จริงสุดๆ แต่เรื่องยังไม่จบค่ะ เพราะคำถามต่อมาคือ แล้วไมล์ทะเลที่เอามาใช้ในสูตรนั่นมันคืออะไร ใช่สิครับ ทำไมไม่ใช้ไมล์บกไปเลย ก็เพราะไมล์บกมันไม่ได้อิงกับโลกจริงๆค่ะ มันมาจากก้าวเท้าของทหารโรมันในอดีต แต่ทะเลนี่ไม่มีถนน ไม่มีเส้นตรง นักเดินเรือเลยต้องคิดหน่วยใหม่ที่ผูกกับรูปทรงของโลก โอ้ เริ่มเท่ละ ไมล์ทะเลถูกนิยามว่าระยะทางบนโลกที่เท่ากับ 1 ลิปดาหรือ minutes of arc ของเส้นลัติจูด พูดง่ายๆ คือใช้โลกเป็นไม้บรรทัด เพราะโลกมี 360 องศา และแต่ละองศามี 60 ลิปดา ดังนั้น 1 ไมล์ทะเลเท่ากับ 1 ส่วน 60 องศาของเส้นลัติจูดนั่นเอง หมายความว่าถ้าเรือแล่นขึ้นเหนือ 60 ไมล์ทะเล ตำแหน่งจะขยับขึ้นเหนือไป 1 องศาพอดีเลยสินะครับ เป๊ะเลยค่ะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมไมล์ทะเลจึงเป็นหน่วยธรรมชาติของโลก ไม่ต้องแปลง ไม่ต้องคำนวณซับซ้อน และในปี 1929 ก็มีการกำหนดมาตรฐานสากลว่า 1 ไมล์ทะเลเท่ากับ 1,852 เมตร ซึ่งเป็นค่าที่เราใช้มาจนถึงทุกวันนี้ โอ้โห สมแล้วที่นักเดินเรือใช้คำว่าน็อตอย่างภาคภูมิ เพราะมันไม่ใช่หน่วยวัด แต่มันคือภาษาของโลกกลมๆนี้ แล้วหลังจากยุคเรือใบ เขายังใช้เชือกโยนทะเลกันอยู่เหรอครับ
ไม่แล้วค่ะ พอเข้าสู่ศตวรรษที่ 19 ก็มีเครื่องกลชื่อ Taffarel Lock ที่ใช้ใบพัดหมุนแทนเชือก ต่อมายุคเครื่องยนต์ก็มี Pictometer Lock วัดจากแรงดันน้ำ ตามด้วย Electromagnetic Lock ที่ใช้สนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำในน้ำ และสุดท้ายคือ Doppler Velocity Lock DVL ที่ส่งคลื่นเสียงลงไปกระทบก้นทะเล แล้ววัดความถี่สะท้อนกลับ จนยุคนี้ก็มี GPS มาคำนวณความเร็วแบบเรียลไทม์ได้เลย แต่ถึงเทคโนโลยีจะเปลี่ยนไป เขาก็ยังใช้คำว่า not อยู่สินะครับ ใช่ค่ะ เพราะมันกลายเป็นภาษากลางของคนเรือและนักดินทั่วโลก ไม่ว่าคุณจะอยู่กลางมหาสมุทรหรือบนท้องฟ้า ค่าความเร็วที่เห็นในจอจะขึ้นด้วย knot เสมอ เพราะมันเชื่อมโยงกับไมล์ทะเล และพิกัด latitude longitude โดยตรง แบบนี้ก็เหมือนเราพูดภาษาระบบนำทางของโลกนั่นแหละ จริงๆ หน่วย knot เคยถูกเสนอให้เลิกใช้นะคะ แต่หน่วยงานอย่าง ICAO และ IMO ต่างยืนยันให้คงไว้ เพราะด้านความปลอดภัย ถ้าเปลี่ยนพร้อมกันทั่วโลก อาจเกิดความสับสนระหว่างประเทศได้ ก็เหมือนอยู่ดีๆ ให้ทุกคนเลิกใช้เซลเซียส แล้วเปลี่ยนเป็นเคลวินหมดเลยนั่นแหละครับ โลกคงงงกันใหญ่ ใช่เลยค่ะ เพราะงั้น knot จึงยังคงเป็นหน่วยหลักทั้งในเรือและเครื่องบิน แม้จะไม่ใช่หน่วยในระบบเมตริก SI แต่ก็เป็นหน่วยที่ผูกติดกับโลกจริง ไม่ว่าจะดูพายุเฮอริเคนความเร็วลม หรือกฎหมายเขตหน้าน้ำก็ยังใช้ knot และไมล์ทะเลเป็นเกณฑ์มาตรฐานอยู่ดีค่ะ พูดง่ายๆเลยนะครับ น็อตคือมรดกจากภูมิปัญญาเก่าที่ทันสมัยกว่าที่คิด เพราะมันถูกออกแบบมาเข้ากับโลกมากกว่ามนุษย์เสียอีก ถูกต้องเลยค่ะ จากจุดเริ่มเล็กๆ แค่เชือกกับแผ่นไม้ กลายเป็นหน่วยที่อยู่รอดผ่านศตวรรษ จนแม้แต่เทคโนโลยีอย่าง GPS ก็ยังต้องยอมใช้มันอยู่ดี นี่สินะครับ หน่วยวัดที่ผูกกับโลกทั้งใบ และยังผูกใจคนฟังไว้ได้ทุกยุคด้วย ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดค่ะ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป